สวัสดีครับพี่ชื่อโอปอนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านมุ้ยนะครับพี่เป็นคนนครเลยนะครับครับชื่อพี่ก้องครับเป็นคนอุบลฮะและย้ายมาที่นครครับคือเราสองคนนะครับเป็นทั้งหุ้นส่วนในมุมของธุรกิจแล้วก็เป็นหุ้นส่วนชีวิตด้วยกันนะครับเรียกง่ายๆแฟนกันนี่แหละนะครับง่ายๆเลยก็ตัดสินใจมาทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างเคยทำงานประจำกันอยู่แล้วนะครับแล้วคราวนี้ก็เราลองมาทำธุรกิจกันก็คือมาทำร้านกาแฟนะครับพี่ก้องก็จะลาออกจากงานประจำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ยังทำงานประจำอยู่แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยปลายปีเนี้ยก็จะลาออกเต็มตัวก็มาอยู่ร้านประจำนะครับเดี๋ยวเล่าเรื่องที่มาของร้านก่อนแล้วกันคือถ้าเกิดมองเห็นรอบๆตัวบ้านหลังนี้ครับจะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวหัวท่าเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือมันคือบ้านเช่าเก่าๆคือตอนแรกแม่เขาอยากจะรีโนเวทบ้านเช่าหลังนี้ให้กลายเป็นบ้านเช่าใหม่ขึ้นแล้วก็ยังปล่อยเช่าเหมือนเดิมแต่สุดท้ายแล้วครับเขาก็มาคุยกับพี่แล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ยแม่ถ้าเกิดทำเป็นบ้านเช่าเหมือนเดิมสุดท้ายเราจะเจอผู้เช่าที่เขาไม่ได้ดูแลบ้านของเราก็เลยมาคุยกันว่าโอเคงั้นลองมาทำอะไรปรับปรุงทำการทดลองกันใหม่ดีกว่าแม่ก็เลยให้โจทย์มาว่าถ้าไม่ทำบ้านเช่าจะทำอะไรกันพี่ก็คุยกับทางพี่ก้องอีกทีนึงนะครับว่าเราทำอะไรกันได้บ้างก็เลยมองว่าลองมาทำร้านกาแฟเล็กๆดูละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่โจทย์คือข้อปัญหาที่แม่เขาถามกลับมาก่อนเลยครับก็คือแล้วใครจะเข้ามาร้านกาแฟจะอยู่ได้หรือเปล่าแต่เรามองว่าด้านข้างตรงนี้ของเราครับมีร้านขายข้าวแกงอยู่มันก็จะเป็นแมกเนตอีกแมกเนตหนึ่งที่มันจะดึงคนเข้ามาแล้วพี่เองก็มองว่าสุดท้ายแล้วครับทุกวันนี้ครับเวลาร้านกาแฟที่เวลามันเปิดใหม่ๆแล้วถ้าร้านมันมีการจัดการที่ดีแน่นอนว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาวิ่งเข้ามาหาเองคราวนี้เราก็เลยมองว่าพอตอนที่เราทำร้านอันนี้เราจะทำออกมาเป็นในสไตล์ไหนเราก็บอกว่าโอเคทุกอย่างยังต้องคงสภาพเหมือนเดิมคงสภาพบ้านเหมือนเดิมเก็บรายละเอียดของบ้านให้เหมือนเดิมนะครับก็เปลี่ยนจากบ้านเช่าให้กลายมาเป็นร้านกาแฟคราวนี้ถามว่าชื่อของร้านมาอย่างไงชื่อของร้านคือชื่อแม่นะครับตอนแรกเราจะใช้ชื่อของคุณยายเพราะว่าที่ตรงเนี้ยเป็นของคุณยายแต่คราวนี้ก็เลยไปคุยกับแม่ว่าแม่เดี๋ยวจะใช้ชื่อยายนะอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าเดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายเงินค่ารีโนเวทบ้านช่วยให้เกียรติฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอเคด้วยความที่แม่เขาเป็นคนที่เล่นตรงนั้นอยู่แล้วแม่เองครับเขาก็ชื่อมุ้ยซึ่งความตั้งใจของเราเองครับตอนที่เราตั้งชื่อร้านเนี่ยเราอยากได้ชื่อร้านแค่1 พยางค์แค่นั้นเองเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้จดจำได้ง่ายแล้วคราวนี้มาเจอกับคำว่ามุ้ยของแม่ซึ่งคราวนี้ถ้าเกิดเราดูในมุมของเด็กรุ่นใหม่ครับที่เวลาเขาเล่นกันด้วยศัพท์แสดงต่างๆบางทีเขาจะใช้คำว่าไปมุ้ยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วชื่อแม่ครับมันก็จะได้ไปคล้องกับตรงนั้นพอดีเราก็เลยมองว่าโอเคงั้นเราใช้ชื่อมุ้ยเลยชื่อแม่คือคนที่ให้โอกาสเราทั้งคู่เข้ามาทำบ้านหลังนี้เข้ามาทำร้านอันนี้เราก็เลยมองว่าแม่คือสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดก็เลยมองว่าโอเคงั้นใช้ชื่อแม่ดีกว่าจริงๆแล้วหลายๆคนมองว่าเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงคนนึงแล้วก็มองว่าเป็นหน้าคุณแม่แต่จริงๆตอนที่เป็นที่มานั้นนะครับเราเริ่มจากคำว่ามุ้ยที่เป็นภาษาไทยก่อนแล้วคราวนี้ก็บอกคุยกับคนที่ออกแบบบ้านหลังนี้ที่เป็นเพื่อนของพี่ที่เรียนด้วยกันนะครับเขาก็มองว่างั้นเดี๋ยวเรามาลองดีไซน์ให้มันออกมาเป็นรูปหน้าคนซึ่งจริงๆแล้วในโลโก้อันนี้มันก็จะมองเป็นได้ทั้งการ์ตูนเด็กผู้หญิงแล้วก็มองได้เป็นทั้งแก้วกาแฟด้วยเหมือนกันที่มีฟองนมอยู่ข้างบนถ้าเกิดเราไปดูในโลโก้อีกทีหนึ่งเราจะเห็นรอยหยักอยู่ข้างบนซึ่งจริงรอยหยักข้างบนนะครับคือคำว่า MUI ที่มาจากชื่อแม่ที่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันคือด้วยความที่เราให้เกียรติคุณแม่ด้วยแล้วก็เราก็เลยเอาคุณแม่เข้ามาอยู่ในภาพประจำร้านของเราครับร้านเนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่18 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็จริงๆมีคนคัดค้านค่อนข้างเยอะว่าอย่าเพิ่งเปิดก่อนไหมตอนนี้แต่ว่าตัวพี่ทั้ง2 คนนะครับมองกันว่าในแง่ของธุรกิจครับเวลาเราทำกันแล้วครับเราควรจะต้องทดลองอะไรหรือว่ามองในมุมของ worst case ก่อนเราจะได้มีวิธีการเตรียมรับมือได้ดีที่สุดเราจะรับมือกับลูกค้ายังไงเราจะต้องเตรียมตัวยังไงเราจะต้องป้องกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะมีแผนสำรองรองรับไว้ทั้งหมดเลยเพื่อให้เกิดการจัดการที่สะดวกแล้วก็เรียบง่ายที่สุดแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรามองถึงในมุมของน้ำท่วมด้วยเหมือนกันเพราะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ลุ่มเมื่อเทียบกับตัวเมืองที่อื่นๆในนครศรีธรรมราชนะฮะเพราะว่าหลังร้านของเราเนี่ยก็เป็นคลองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้าน้ำหลากเนี่ยน้ำจะท่วมทุกๆปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากที่เราเตรียมเพื่อรับโควิดแล้วครับ
เรายังรับน้ำท่วมด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราต้องการดูว่าในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดหรือเลวร้ายที่สุดเนี่ยร้านอยู่ได้หรือเปล่าเราก็เลยมองว่าโอเคต่อให้มันจะรุนแรงที่สุดนะครับก็เรามารับมือกันดีกว่าประมาณนี้ครับคือคอนเซปต์ของมันคือมันชื่อคำว่าบ้านแล้วนี่คือบ้านของแม่เพราะฉะนั้นในตัวร้านของเราทุกอย่างเนี่ยเราจะให้เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในร้านหลังนี้ฮะให้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่กับบ้านถ้าน้องๆเข้าไปในตัวร้านเองนะฮะเราจะเห็นในมุมของการจัดสัดส่วนของที่นั่งให้แบบแยกออกจากกันอย่างเห็นได้ชัดคืออย่างน้อยคือเวลาลูกค้าแต่ละกลุ่มที่เข้ามาเขาจะได้มีความเป็นส่วนตัวเราจะพยายามไม่จัดร้านให้แบบอยู่ติดกันเกินไปให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดเพราะว่าเวลาลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่เขาไม่ได้มากันคนเดียวอยู่แล้วเขามากันเป็นกลุ่มๆเขาก็ได้มีพื้นที่ในการคุยของเขาแล้วก็เสียงมันก็ได้ไม่ต้องรบกวนกันหรือบางครั้งเวลาลูกค้ามาคนเดียวเราก็มีโซนโต๊ะบาร์ให้เขาด้วยเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์นิดนึงก็คือพื้นที่ของร้านนะครับมันจะเห็นเหมือนเป็นชั้นลอยแต่จริงๆแล้วตัวบ้านเก่าอะครับหลังเนี้ยมันคือบ้าน2 หลังมันคือห้อง2 ห้องที่เราตัดผนังด้านล่างออกแล้วก็ด้านบนที่เคยเป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ตัดพื้นออกหมดเลยบันไดจะมีอยู่ทั้ง2 ฝั่งเราตัดบันไดออกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเอาไม้ที่เราตัดออกไปอะครับมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ของร้านอีกทีนึงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราคุยกับทางคนออกแบบไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าอย่าทิ้งเราเก็บของทุกอย่างไปเพราะว่าของทุกอย่างมันมีค่าทั้งหมดเลยเพราะว่ามันคือของแม่เราก็เลยอยากทำให้มันดีแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือช่างที่มารีโนเวทบ้านหลังนี้ให้ก็คือช่างคนเดียวกันกับคนที่สร้างบ้านหลังนี้เมื่อ43 ปีที่แล้วมันก็เลยมีความพิเศษอีกอันหนึ่งที่เราสามารถบอกให้กับลูกค้าแล้วเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเขาจะได้รู้สึกเหมือนเขากลับมาบ้านนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาเข้ามาที่ร้านนะครับเขามักจะถามหาว่าที่นี่มีซิกเนเจอร์เมนูหรือเปล่าแต่ว่าพอดีเรา2 คนคุยกันแล้วเราบอกว่าเราคงจะไม่ทำเมนูซิกเนเจอร์เมนูกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราจะทำเมนูทุกอย่างที่มันเป็นแบบสแตนดาร์ดแล้วก็เป็นเมนูกลางของร้านเพียงแต่ว่าเราจะคอยคุยกับลูกค้าเสมอโดยเฉพาะลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาที่ร้านเราครับจะถามเขาว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบกาแฟหรือคืออยากกินแค่แบบน้ำผลไม้หรือน้ำสปาร์กิ้งโซดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำให้เขาประมาณนี้มากกว่าแต่ว่ามันจะมีเมนูอยู่2 เมนูที่จะใช้ชื่อแม่ด้วยกันก็คือเอสเปรสโซ่เย็นสไตล์หมุยกับลาเต้สไตล์หมุยนะครับซึ่งเมนูที่กลายมาเป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดเลยก็คือลาเต้สไตล์หมุยหรือง่ายๆเลยก็คือเดอร์ตี้ลาเต้ที่ร้านนั่นเองนะครับแล้วก็เมนูที่ลูกค้าชอบสั่งกันที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเราไม่เหมือนกับที่อื่นเพราะที่อื่นส่วนใหญ่ใช้ไซรัปเราจะมีเมนูอเมริกาโน่มะพร้าวนะครับเราจะใช้มะพร้าวสดเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ออนท็อปด้วยตัวเนื้อมะพร้าวอีกทีเข้าไปนะครับหรืออีกอันนึงก็คืออเมริกาโน่น้ำตาลโตนดเราก็จะใช้น้ำตาลโตนดสดจากพัทลุงนะครับเข้ามาอีกทีนึงแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากชอบเป็นชาเราก็จะแนะนำชาดำเย็นลิ้นจี่นะครับก็จะเป็นชาดำเย็นที่มีความหวานของลิ้นจี่แล้วก็ออนท็อปด้วยลิ้นจี่ข้างบนอีกทีนึงหรืออีกอันนึงก็คือเป็นเมนูสปาร์กิ้งโซดาก็คือ Mrs. Rose เนี่ยเป็นชื่อที่มันค่อนข้างแหวกแนวคำว่า Rose มันก็คือกุหลาบเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วส่วนประกอบของเขาก็คือเป็นกุหลาบโซดานั่นเองแล้วก็ออนท็อปด้วยตัวเชอร์รี่ขึ้นไปข้างบนให้ลูกค้าได้อิ่มเอมกับตัวเชอร์รี่เชื่อมนิดนึงอะไรประมาณนี้นะจริงๆเราจะค่อยๆพัฒนาเมนูไปเรื่อยๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆเมนูบางเมนูเราได้รับแรงบันดาลใจจากลูกค้าที่เข้ามาในร้านบางทีเขาบอกว่าเขาอยากทานอันนี้ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมโอเคเราทำให้บางวันเขากลับไปแล้วเราก็เอากลับมาลองชิมดูชิมในที่นี้เราก็ปรุงขึ้นมาใหม่นะแล้วเราก็ลองชิมดูแล้วเราก็พบว่าเฮ้ยมันอร่อยว่ะโอเคงั้นออกมาเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งของร้านแล้วกันเราก็จะใช้แบบเขาเรียกว่า learning by doing ไปกับลูกค้าของเราว่าลูกค้าเราชอบอะไรแล้วเราก็ทำแบบนั้นให้เขาดีกว่ามันจะได้แมทช์กับในมุมของความต้องการของลูกค้าที่อยู่ในนครเพราะว่าจริงๆร้านนี้ทำมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครเลยครับผมเรามองว่าเวลาที่ลูกค้ากลับไปลูกค้าจะได้ในมุมของความenjoy กับเครื่องดื่มที่ทางเรา2 คนนะครับปรุงให้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้ในมุมของสิ่งดีๆกลับไปในมุมของ positive ต่างๆเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาครับเวลาที่ยังไม่มีลูกค้าท่านอื่นเข้ามาเรา2 คนนะครับจะ
จะพยายามเดินเข้าไปหาลูกค้าไปถามลูกค้าว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่า enjoy กับเครื่องดื่มหรือเปล่าหรือถ้าเกิดไม่ชอบอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนไหมเพราะว่าเรามองว่าส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงของลูกค้าเสียงของลูกค้าจะทำให้เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราอยากให้ลูกค้ามีเราเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเราก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆได้พลังงานบวกกลับไปเมื่อเขามาที่ร้านนะครับจริงๆไม่อยากฝากอะไรเยอะแค่อยากจะบอกว่าขอให้ร้านหมุยเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วกันเวลาคิดอะไรไม่ออกให้กลับมาบ้านให้หมุยเป็นอีกหนึ่งครอบครัวของคุณลูกค้าทุกคนแล้วกันนะครับพี่ก้องออกไป โอเคไปแล้ว